สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแจ็คกี้ชาแนลครับนี่ครับอักลากเลยครับเขาเอิ่นว่าตำข้าวโพดระเบิดทะเลครับผมนี่อักลากกินเบิร์ดบ่เบิร์ดเดี๋ยวกันลูกครับผมกินเบิร์ดกับโพดคนละครับเนี่ย มีเทิงกุ้งครับมีปลาหมูมีกุ้งครับแล้วก็มีหอยผมก็มากินหอยครับแล้วก็มีปลาเนาะครับเนาะนี่ครับผมนี่ผมซิมเบิงเหรอผมเริ่มทายขั้นตอนการเห็ดครับยากครับมันเห็ดหลายอย่างกันเลยบ่ได้ทายครับผมแต่ว่าซิมเบิงก่อนเป็นไหนบู๊สะออนครับแซ่บพี่น้องแซ่บครับแซ่บอีหลีนี่ครับอีหลีแซ่บเป็นตะนายนี่ครับมีปลาหมึกมีข้าวโพดนะครับครับมาครับพี่น้องมาไปกินยูร้านกินยูหยังกับเพิ่นก็เสียดายวัตถุดิบเนาะเฮาเฮ็ดเองก็เต็มที่ครับผมอยากกินอีหยังก็ซื้อมาใส่ครับเนื้อปลาครับแซ่บแก้วแทนแน่นอนพักเต็มถาดหาวไส้บัตรเนี่ยนี่ครับเน้นพี่น้องถอยแล้วครับเนี่ยปลาหมึกหน่อยน้องกระดองหน่อยเนื้อปลาดูเขามา3 ถุงน้องสายดิบเป็นมันครับเขานึกกระดองหน่อย
ผมหมักกินหอยผมหมักกินหมึกนี่ครับผมเริ่มถ่ายตอนเย็นเนาะครับมันยากครับผมเอาของปลาหมึกกุ้งไปลวกครับเนื้อปลาเดี๋ยวผมกับตำบักฮุงเนาะตำบักฮุงแล้วผมก็เอาพวกปลาหมึกกุ้งหอยเนี่ยที่ลวกไว้ครับเทใส่กระมังครับแล้วก็เทตำบักฮุงลงใส่สะใส่กันครับแซ่บแห้งเต็มถาดเนาะปันไปซื้อกินเบิดนี่ครับเขาเป็นหมันแสบครับแสบตำข้าวโพดระเบิดทะเลเนื้อปลาแซ่บ
ละลายในปากใส่ขออนุญาตใส่มือจ้าครับคำใหญ่เถอะวะครับผมพี่น้องกะเหลือซ้ำนี่แหละครับผมเทียบถาดบางใหญ่เหลือซ้ำนี่แหละครับจนว่าใกล้สิเบิร์ดผมกะบ่ไหวแล้วครับเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะฝากไปซ้ำนี่เนาะครับผมสำหรับคลิปหน้าว่ากันไหมเนาะครับก่อนที่จบคลิปก็ฝากกดติดตามกดซับสไครต์ช่องจักกี้ท่านไหนด้วยครับผมถ้าทำไม่อยากพลาดคลิปทับไปกดกระดิ่งเห็นนะครับปิ้งๆครับผมคลิปผมลงปุ๊บท่านสิได้พอกสิเห็นก่อนมูครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ